สวัสดีค่ะเพื่อนๆเปิดตัวมาก็คือตอนนี้นินอยู่ที่จังหวัดตอนนี้นินอยู่ที่เกาะสมุยนะคะ ก็หลายๆคนรีเควสต์มาตลอดเลยว่าอยากให้นินทำ how to แต่งหน้าเวลามาทะเลนินแต่งหน้ายังไงนะคะก็มาเลยค่ะคลิปนี้นินจะจัดให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่งง่ายๆปุ๊บปั๊บคือเสร็จเลยแต่ที่สำคัญนะคะสำหรับการแต่งหน้าของนินในแต่ละวันเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องบำรุงอย่างหนักเป็นคนที่ผิวเป็นสิวและผิวมันขาดน้ำหลายๆคนที่ผิวมันจะมีปัญหานี้นะคะก็คือแต่งหน้าระหว่างวันแล้วมันไม่ติดทนเป็นคราบเป็นเพราะว่าบำรุงไม่ดีพอให้ผิวหน้าน้องต่อต้านเมคอัพยิ่งถ้ามาทะเลนะคะจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องบำรุงผิวดีๆเพราะว่าทะเลเนี่ยเจอทั้งอากาศร้อนความเหนียวจากแบบว่าไอทะเลต่างๆทำให้เมคอัพพังง่ายมากเพราะฉะนั้นเรามาบำรุงผิวกันดีกว่าก่อนหน้านี้นินมีมาร์กหน้าโดยใช้แผ่นมาร์กหน้าไปแล้วนะคะเติมความชุ่มชื้นแบบขีดสุดเพราะว่านินเป็นคนผิวมันง่ายมากๆนะคะก็ต้องอัดความชุ่มชื้นเข้าไปเยอะๆตัวต่อไปที่นินจะใช้นะคะก็คือเป็นตัวน้ำตบนินเพิ่งได้ลองใช้และชอบตัวนี้มากๆเลยอยากมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวผิวพังแบบไม่ไหวแล้วใช้อะไรก็กู้ไม่ไหวแล้วใช้ตัวนี้ถูกและดีจริงๆนะเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือมากๆนะคะเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ของคุณหมอกุ้งซึ่งเป็นแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็มีบล็อกเกอร์หลายคนรีวิวออกมาเยอะมากๆแล้วนี่ก็ได้ตามอ่านรีวิวของหลายๆคนแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ไว้ใจในแบรนด์นี้นะคะนี่ลองใช้มา1 อาทิตย์ก่อนที่จะเดินทางมาเกาะสมุยเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้านินไม่ต่อต้านหนองขาวนี่ก็จะลงด้วยPico Biotic Mushroom Lotion ตัวนี้เลยนะคะนินชอบตรงที่เขาใส่ส่วนผสมมันแน่นมากๆมีพืช7ชนิดแล้วก็มีเห็ด3ชนิดรวมไปถึงมีซินส์ PCA นะคะซึ่งสารต่างๆเหล่านี้จะช่วยลดสิวลดผดลดผื่นผิวหนังอักเสบพวกแบบผิวเซตเดิมอะไรเงี้ยคือเขาจัดการได้หมดเลยทั้งลดสิวแล้วก็ช่วยบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะผิวสัมผัสหลังจากที่ลงตัวน้ำตบตัวนี้มากๆนี่รู้สึกว่าผิวมันมีความแบบมีความฉ่ำแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นเซรั่มลดสิวเซรั่มขวดนี้นะคะก็มีส่วนผสมแน่นมากเลยมีแบบว่าซิน B3 นะคะเซรามายนินชอบเซรามายมากเพราะว่ามันทำให้ผิวเราแข็งแรงมีซิก้านะคะสารสกัดจากใบโบวบกซึ่งใครก็รู้แล้วว่าซิก้าเนี่ยเป็นส่วนผสมหลักของสกินแคร์สำหรับผิวเป็นสิวลดอาการระคายเคืองบนผิวนะคะตัวเซรั่มตัวเนี้ยก็คือจะลดการเกิดสิวซ้ำซากของเราค่ะอย่างนินเป็นคนที่สิวขึ้นซ้ำซากเหมือนกันนะคะพอใช้ตัวนี้แล้วก็สิวขึ้นน้อยลงนอกจากจะช่วยลดสิวแล้วอย่างที่บอกว่าช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรงด้วยที่นินชอบเลยนะคะก็คือ texture ของสกินแคร์ทั้ง2ตัวเนี้ยมันซึมไวสบายผิวแล้วก็คงความชุ่มชื้นในผิวค่ะทำให้แบบเราแต่งหน้าง่ายเนาะลง2ตัวนี้ก็คือนินรู้สึกจบแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นินมีมาร์กหน้าไปแล้วแล้วก็ลงเป็นครีมกันแดดจำเป็นมากๆนะคะสำหรับการมาทะเลเปิดไม่ได้มือลื่นบอกแล้วว่าสกินแคร์ตัวนี้ชุ่มชื้นมากเป็นกันแดดที่มาพร้อมกับสารบำรุงแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิวดีมากจะสังเกตว่านินเป็นคนผิวมันแต่นินค่อนข้างแคร์เรื่องความชุ่มชื้นในผิวนะผิวมันก็คือผิวขาดน้ำนั่นเองเราจะต้องแบบเติมน้ำให้ผิวเพื่อที่ผิวจะได้ไม่ต้องมาผลิตน้ำมันนะคะคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะใช้ของอนาเตเซียนี่ก็จะลงคอนซีลเลอร์เบอร์ที่สว่างกว่าผิวนิดนึงนะคะคนนินรู้แล้วนินลืมอะไรนินลืมฟองน้ำโถเอ้ยใช้นิ้วก็ได้ค่ะพอผิวเรามันมีความยืดหยุ่นแล้วอะทุกคนแต่อะไรไปน้องก็แบบว่ากลมกลืนเข้าไปในผิวได้ดีมากๆต่อไปนะคะเป็นคุชชั่นตัวโปรดของนินเองก็คือ Max Studio Fix นินใช้เบอร์ NC 35ค่ะจะลงเป็นพัฟก็ได้หรือว่าจะลงเป็นแปรงก็ได้แต่นินชอบลงแปรงนะคะเพราะว่าพอมาทะเลอะนินไม่ค่อยอยากแต่งหน้าหนานะเป็นสิวง่ายเนาะถ้ายิ่งแต่งหน้าหนาแล้วก็เจอกับอากาศร้อนเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้สิวมันไม่หายสักทีก็บางๆก็พอค่ะตรงส่วนไหนที่เราต้องการปกปิดเช่นพวกสิวหรือตรงหัวสิวอะไรเงี้ยเราก็ค่อยลงเฉพาะจุดเอาอีกทีนะคะตอนนี้เตรียมผิวให้มันเลิศไปก่อน
ทีนี้นี่จะมีรอยแดงจากสิวที่ค่อนข้างชัดๆอยู่แถวหน้าแก้มนะคะนี่ก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์อนาเตเซียเบอร์ 12ลงเฉพาะจุดแบบนี้นะคะนี่ก็จะจุดๆบนหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวยืมพับในคุชชั่นมากดๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เอาฟองน้ำมาทะเลอะเนาะเราก็ต้องแบบลงแก้มให้มันแบบบ่มแดดช่ำๆไปเลยนะคะตัวนี้นี่ใช้ของ Nude Stick นะคะสี Poppy Girl เขาก็จะเป็นบัชครีมที่มาเป็นแท่งแบบนี้หมุนๆแล้วก็อีกข้างหนึ่งเขาก็จะแบบมีแปรงไว้เกลี่ยนะคะซื้อได้เลยที่ Sephora กดลงไปเขาจะออกเป็นสีชมพูแบบแปรนอาจจะตกใจตอนลงแบบนี้นะคะแต่พอเราเกลี่ยแล้วคุณจะเห็นแบบความสวยงามของชีสมือบ้างก็ได้แรงบ้างก็ได้ไม่ติดกรอบหน้านินจะใช้เป็นตัวนี้ Drunk Elephant นะคะชีเป็นแบบกึ่งบรอนเซอร์แล้วก็กึ่งสกินแคร์ก็คือบำรุงผิวไปในตัวนะคะใช้แล้วผิวไม่แหกแน่นอนมันเบาบางมากเลยนะเพื่อนๆแทบจะแบบไม่ใช่เชดดิ้งแล้วอะแบบค่อนข้างเบาแต่มันก็เห็นสีจางๆแต่เราก็เน้นลุคแบบธรรมชาติลงโทษให้สวยตลอดไปก็เขียนคิ้วไปเลยสิคะนี่จะบอกว่าเมคอัพเหล่านี้ที่นินใช้นะคะไม่ได้กันน้ำนะคะถ้าเป็นกันน้ำก็ใครอยากดูก็ขอมา request อีกคลิปหนึ่งแล้วกันแต่อันเนี้ยก็คือแบบดำผุดดำว่ายในสระว่ายน้ำใสๆอับแดดเอาตัวลงไปจุ่มทะเลนิดหน่อยได้อันนี้โอเคถ้าแต่งแบบกันน้ำจะต้องตึบกว่านี้นะคะที่แต่งหน้าแบบรีบเพราะว่าอะไรนิกรอกินข้าวนั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูบ้านกดดันมากนั่งกดดันอยู่ตรงนี้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จคอนทัวร์นะคะพาเลตที่นินพกมาในทริปนี้นินใช้ของ Charlotte Tilbury ค่ะดิฉันก็จะใช้แปรงหัวพุ่มพวงดวงจันทร์แบบนี้นะคะแตะลงไปแล้วก็เบลนด์ฟึบถูมันไปมันต้องซีเรียสทุกคนถูให้มันฟุ้งคือยิ่งแปรงมันหัวป่องเท่าไหร่นะคะมันก็จะยิ่งทำให้ฟุ้งจากนั้นดิฉันก็จะใช้เป็นแปรงหัวเป็ดดิฉันไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรแต่ดิฉันเรียกแปรงหัวเป็ดเพราะมันแบนๆจุ่มลงไปตรงสีน้ำตาลเข้มลากหางตามันออกมาอยู่ดีก็แบบรูปตายาวขึ้นแบบฟุ้งๆเป็นธรรมชาติดัดขนตากันด้วยที่ดัดขนตามูจิและปัดมาสคาร่ากัน Power to Present ในทริปนี้มากๆก็คือ 3CE นะคะชอบทั้ง2อันเลยเขาจะมีอยู่2หัวด้วยกันก็คือเป็นหัวแบบสลิมเล็กแล้วก็เป็นหัวแบบโค้งๆแบบนี้นะคะใช้แท่งเล็กในการปัดก่อนโดยการที่จะตั้งแรงนี้นะคะแล้วก็ฟึบนี่เราจะใช้แบบโค้งนะคะในการปัดซ้ำเพื่อทำให้ขนตามันหนาแล้วก็ยาวยิ่งขึ้นค่ะแล้วนินก็จะลงเป็นอายไลเนอร์แบบหัวปากกาถ้ารู้สึกว่าดวงตามันยังไม่เป็นประกายวิบวับสู้แสงพอนะคะแล้วก็ใช้คุณเมลินดาแท่งนี้เลยชิมเมอร์มาในรูปแบบแท่งเครยอนแบบนี้นะคะแล้วก็แค่แบบแตะที่เปลือกตานะคะหัวตาบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปแล้วก็ใช้แปรงหรือไม่ก็นิ้วถูได้เลยเสร็จแล้วตามด้วยแป้งนะคะแป้งในทริปนี้ลอร่าเมอร์เซียร์นะคะตัวนี้เป็นใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าแป้งฝุ่นของลอร่าค่อนข้างคุมมันแล้วก็เบลอรูขุมขนเก่งแล้วเขาออกมาหลายเฉดสีมากล่าสุดเขาออกมาเป็นเฉดสีโรสนะคะเป็นโทนสีชมพูถามว่าคนที่ผิวโทนสีประมาณนินทาได้ไหมได้เพราะว่ามันไม่ได้ออกสีชมพูขนาดนั้นนะคะแต่มันปรับให้ผิวมันสว่างขึ้นแบบไบรท์ขึ้นนิดหน่อยเบลอรูขุมขนดีแล้วก็คุมมันดีมากพอปัดไปแล้วรู้สึกว่าผิวหน้ามันผ่องๆลิปสติกนะคะPeri Perla รุ่นนูดเบอร์ 25 ค่ะสีนี้สวยมากเข้ากับ PC ของผิวดิฉันเป็นนูดโทนส้มๆนะคะแล้วก็ติดทนมากๆด้วยทีนี้เราจะแอบทาสีข้างในจะแอบทำไมก็ทาไปเลยเราจะทาสีข้างในด้วย Etude Fixing Tint สี 06 นะคะ Soft Walnutยังไม่จบกับปากลงกลอสนะคะของคาแรงกลอสสีทองแวววาวเหมาะกับการมาทะเลมากๆลองแค่กึ่งกลางปากนะคะแล้วก็ตรงข
อบปากรู้สึกว่าแบบแก้มยังเบาบางไปพอลงแป้งแล้วแบบเอ้าหายไปเลยปัดแก้มเพิ่มค่ะด้วยแม็กซี่แกรนขอแบบคอนทัวร์ผิวหน้าเพิ่มหน่อยนะคะด้วยตัวเดิมตลับเดิมจาก Charlotte Tilbury ปัดไฮไลท์นะคะด้วยกิโกะตัวนี้สีสวยมากตบท้ายหน่อยI bet you taste like peppermint. You smell like damp pavement. Come through my door and be my fire's replacement. Your lips I often dream of, and I've lost count of the time.